ครับมันเหนียวมันจะทิ้งไว้ก่อนครับตามที่จริงไถเข้าไม่เข้าก็ไม่เป็นไรนะครับผมกะว่าจะไถ2 รอบอยู่แล้วนาตัวเองต้องเอาไว้ให้ดินมันเล่งตัวนี้ก่อนครับมันถึงจะได้ให้ดินมันน้ำมันซึมลงไปลึกๆก่อนจะเอาอีกสักรอบ2 รอบก็พอแล้วครับ
ดินมันอิ่มน้ำหน้าทำก็เป็นแบบนี้นะครับมันเหนียวถ้าฝนไม่ตกก็ไถไม่เข้าถ้าฝนตกก็เหนียวทีนี้เอาใจยากครับ นี่นานี่10 กว่าไร่11 12 ไร่มั้งนี่รถ50มาไถอยู่2 วันนะครับนี่ก็ฟอร์ดไถอยู่ทั้งวันครับนา5-6 ไร่เนี่ยกินยากครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับกดสั่นกระดิ่งไปด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางของเราสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ